าซั่วไม่นะลุงจะพาเปิ้ลมาเที่ยวน้ำตกไม่ใช่เหรอเปิ้ลไม่ได้ปวดครีจะพาไปซ่วมทำไมวายรับน้ำหนักได้10 กิโลไปเร็วๆรับน้ำหนักได้10 กิโลไปเร็วแม่จ้าลูกจะรอดไหมเนี่ยการเดินทางก็ไม่หยุดยั้งกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ Travel at Adventure สำหรับน้ำตกแห่งนี้มีชื่อว่าน้ำตกผาซ่วมสำหรับการเดินทางของเรานะคะ Travel at Adventure เราเดินทางไปลาวเหนือมาตอนนี้เนี่ยเรามาที่ลาวใต้โดยการเดินทางจากอุบลราชธานีเดินทางผ่านด่านช่องเม็กอำเภอสิรินธรแล้วเราก็ต้องนั่ง2 แถวแบบนี้ละค่ะยัดเยียดเบียดเสียดกันหน้าดูเลยถ้าไม่ครบ17 คนก็ไม่ออกนะรถนะคะจริงๆแล้วอยากโบกรถนะเหมือนสมัยวัยรุ่นนะโบกรถไปเที่ยวอะไรเงี้ยแต่ว่าคงจะลำบากนะมันต่างแดนถ้าเป็นรถ2 แถวเนี่ยราคาต่อคนเนี่ย80 บาทแต่ถ้าเป็นรถตู้100 บาทแต่เราเนี่ยมีงบน้อยรถมา20ก็ยังโอเคอะเป็นรถ2 แถวแล้วกันดังนั้นก็จึงมีสภาพเช่นนี้เรากำลังนั่งรถ2 แถวคันนี้ไปที่ตลาดดาวเรืองปากเซจากการนั่งรถวิบาก2 แถวคันใหญ่ๆผู้คนเบียดเสียดเราก็มาต่อรถ2 แถวเล็กเพื่อไปเที่ยวน้ำตกผาซ่วมอยู่ห่างไปทางตอนเหนือของอำเภอบาเจียงอีกประมาณ33 กิโลเมตรโดยการแนะนำของไกด์พื้นเมืองบอกให้เราไปน้ำตกที่นี่สิสวยมากเลยโอเคนำไปเลยจ้า let's go แล้ววันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดื่มด่ำกับความสวยงามของธรรมชาติของน้ำตกที่มีชื่อเสียงของแขวงจำปาสักประเทศลาวสบายดีลาวใต้สำหรับน้ำตกแห่งนี้มีชื่อว่าน้ำตกผาซ่วมเริ่มต้นขึ้นชื่อก็น่าสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมถึงชื่อนี้หลังจากที่เราเดินทางรอนแรมมาหลายชั่วโมงเราก็มาถึงแล้วน้ำตกผาซ่วมสบายดีลาวใต้ตอนนี้ดูนะคะโชเฟอร์ของเรากำลังนั่งดูรถแล้วนะคะเริ่มมีอาการแล้วค่ะรถเสียเรามาดูกันนะว่าเราจะเจอซ่วมก่อนหรือว่าเจอน้ำตกก่อนตอนนี้เราไปตามหาน้ำตกกันดีกว่าเจอไหมล่ะครับคุณลุงระหว่างเดินตามมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Travel at Adventure ของพวกเราด้วยนะจะได้ไปเที่ยวด้วยกันตลอดบ้านเราไม่มีน้ำเลยอ่ะบ้านเราเกิดการถกเถียงกันเล็กน้อยนะคะว่าจะลงไปดูทางไหนก่อนดีผาซั่วเห็นไหมคะอ่านปากออกไหมคะผาซ่วมเรากำลังจะเดินลงไปที่น้ำตกบริเวณนี้คือลานหินด้านบนเห็นแค่นี้ก็สวยแล้วเพราะว่ามันมีน้ำเนี่ยฟุ้งกระจายขึ้นมาเป็นละอองน้ำมันสวยงามมากๆเดี๋ยวเราจะลงไปดูด้านล่างกันว่าเป็นเช่นไรตามมาเลยตัวน้ำตกก็จะสูงประมาณ6 เมตรไหลตลอดทั้งปีไหลจากแม่น้ำห้วยจำปีขณะที่ไหลผ่านข้ามที่ราบสูงโบราเวงนะคะทางตอนเหนือของปากซองที่เนี่ยจะเป็นที่ที่โด่งดังมากในเรื่องของกาแฟลาวเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมาที่นี่แล้วนะห้ามพลาดนะคะกาแฟที่เมืองโบราเวงอร่อยมากหอมมากห้ามพลาดเด็ดขาด บ
แรงพอสมควรเลยนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เล็กๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสวยมาก เดี๋ยวเราคงจะข้ามไปอีกฝั่งนึงนะคะ สงสัยไหมคะว่านี่คืออะไร อยากรู้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปดูกันในคลิปหน้า และนี่คืออีกมุมหนึ่งขอนำเหนอจ้าสวยงามมากๆเลยมันเป็นสะพานแกว่งที่ทำด้วยไม้ไผ่มาสานกันนะดูสิน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวแม่จะพาไปนะจ๊ะตามมา let's go และตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมน้ำตกด้านล่างนะคะโดยการที่เราจะข้ามสะพานแกว่งแห่งนี้ไปด้วยกันลักษณะของสะพานแขวนนี้นะคะก็จะเป็นการนำไม้ไผ่มาผ่าซีกแล้วก็ขัดกันสานกันมาเป็นพื้นสะพานให้เราเดินก้าวไปนะคะด้านบนก็จะมีการสานของไม้ไผ่เป็นซุ้มโค้งนะคะน่ารักมากๆเลยและแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เปิ้ลต้องสะพรึงและหยุดเดินในทันทีวายรับน้ำหนักได้10 กิโลไปเร็วอะไรนะโอ้ no เป็นไปไม่ได้10 กิโลเปิ้ลหนัก42จะ50อยู่แล้วอ่ะแม่จ้าลูกกูจะรอดไหมเนี่ยเดินได้จ้ะด้วยความเข้าใจผิดของเพื่อนร่วมทางมันไม่ใช่10 กิโลมันรับน้ำหนักได้หลายกิโลเลยเพื่อนๆเนี่ยสามารถเดินข้ามสะพานถ่ายรูปอะไรได้แบบสวยงามมากไม่ต้องรีบนะจ๊ะไม่ใช่10 กิโลเดินได้รับรองลักษณะผาหินหรือแท่งหินที่เรียงรายอยู่เนี่ยนะคะเป็นลักษณะแท่งหินเรียงรายกลายเป็นครึ่งวงกลมอื่นนะคะเพื่อนจะอธิบายให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจถึงคำว่าผาส้วมซึ่งเป็นชื่อของน้ำตกแห่งนี้นะคะคำว่าส้วมเนี่ยถ้าพูดถึงภาษาไทยบ้านเราก็จะหมายถึงสุขาอยู่หนใดถูกไหมคะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศลาวคำว่าส้วมของภาษาลาวก็จะหมายถึงห้องหอของผู้บ่าวสาวนะคะซึ่งมันเป็นคำที่ตรงกันข้ามนะคะมันเป็นคำที่แสดงถึงความสุขถูกไหมคะห้องหอของผู้บ่าวสาวมันเป็นห้องที่มีความสุขคือแท่งหินสี่เหลี่ยมเหล่านี้เป็นความหมายและมีลักษณะคล้ายกับห้องหอของบ่าวสาวซึ่งมันตรงกับคำว่าส้วมแล้วก็มีน้ำตกเนี่ยไหลลงมาตรงหน้าผาแห่งนี้ทุกคนลองหลับตานะคะแล้วก็นึกภาพตามบรรยากาศที่เปิ้ลบรรยายไปนะคะถ้าเรามีห้องหออยู่ตรงบริเวณนี้เป็นหลังๆเป็นห้องหอเหล่านี้แล้วมีน้ำตกไหลจากหลังคาหล่นลงมาหน้าบ้านของเราจะมีความสุขมากแค่ไหนนะคะนั่นก็คือความสวยงามของน้ำตกแห่งนี้ซึ่งรายล้อมไปด้วยธรรมชาติต้นไม้มากมายสวยงามมากๆจะมีละอองน้ำเยอะมากเลยนะคะและน้ำตกแห่งนี้จะสวยงามมากที่สุดก็ในช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือช่วงเดือนธันวาและมกราคมเพราะน้ำเนี่ยจะใสมากๆเลยซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เรามาพอดีเลยจ้าน้ำตกผาส้วมเนี่ยนะคะจะอยู่ในบริเวณของอุทยานบาเจียงจำปาสักที่นี่จะมีพิพิธภัณฑ์ที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชนเผ่าต่างๆนะคะซึ่งมีหลายชนเผ่ามากๆที่อยู่บริเวณแห่งนี้จะมีการจัดแสดงให้เห็นถึงข้าวของเครื่องมือที่ใช้ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการทอผ้านะคะหรือลักษณะบ้านเรือนต่างๆซึ่งเป็นของชนเผ่าที่นี่นะคะจะจัดแสดงให้เห็นและที่สำคัญ
ที่นี่ได้รับการออกแบบก่อสร้างโดยคนไทยนะคะ จะเชื่ออะไรสวยงามสักแค่ไหน กดเลยค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องของเราแล้วคุณจะได้เห็นว่าใครเป็นคนทำที่นี่ สวยงามแค่ไหนคลิปหน้านะจ๊ะ ถ้าใครได้มาเที่ยวลาวใต้แล้วก็ ห้ามพลาดน้ำตกแห่งนี้ น้ำตกผาซ่วม อย่าลืมมานะคะ น้ำตกผาซ่วมตั้งอยู่ที่แขวงจำปาสักเมืองปากเซ ให้บริการทุกวันนะคะ ในเวลาประมาณ 7:30 นถึง 17:00 นมีค่าเข้าชมด้วยนะคะ 20 บาทสำหรับการท่องเที่ยวในสมัยก่อนไม่มีค่าเข้าชมนะคะ ฟรีจ้าสิแต่ค่ารถมาเท่านั้นแหละยังมีสถานที่สวยๆธรรมชาติที่งดงามอีกมากมาย ตอนนี้เราเดินลงมาด้านล่างของน้ำตก พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีทุกคน One eternity later, eventually. วันนี้เรากำลังจะเดินข้ามฝั่งไปนะคะสะพานไม้ที่ท่านเห็นนี่สะพานนี้น่ารักมากๆเลยนะคะจะเป็นซุ้มอะค่ะ พูดเลย เป็นเหมือนสะพานแขวนนะคะ